ว้าวปะการังเต็มเลยค่ะ น้ำใสมาก มองเห็นหินข้างล่างเลยนะคะ ว้าววันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะคะแต่ว่าน้ำใสมากเดี๋ยวเราจะไปคายักกันนะคะเราจะไปพายคายักกันนี่คือคายักของเรานะคะน้ำใสมากมองไปข้างล่างสิคะโหแบบน้ำสะอาดมากค่ะไม่ค่อยมีแดดนะคะวันนี้ไปเลยสวยจังนี่คือโฉมใหม่ของยาสีฟัน AP24 นะคะ ต่อไปลูกค้าจะได้รับหลอดแบบนี้นะคะ นี่โฉมใหม่แต่คุณภาพเหมือนเดิมนะคะ